ก่อนจะถึงวินโดว์เพนขอดมกลิ่นก่อนได้ปะเห็นดรโคจิเขาบอกว่ามันมีกลิ่นที่แตกต่างออกไปจากยีสต์ปกตินะคะกลิ่นนะคะเขาบอกใส่น้อยมากเห็นป่ะมันเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยใส่แค่แบบครึ่งฝาก็พอลักษณะมันจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำมันเลยเขาบอกว่าตัวนี้มันจะไม่ได้ใส่พวกแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่ากลิ่นมันไม่ระเหยไปนะคะถ้าใครจะถามเรื่องเวลาว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าแบบว่ากลูเตนรีแลกซ์แล้วเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่นะคะเวลาที่อบขนมปังนะคะปุ๊กจะบอกเคล็ดลับเสมอเลยค่ะว่าเราไม่อบสโลว์ไลฟ์แบบ170-180นะเวลาที่เราอบเราอบตั้งแต่200 องศาขึ้นไปทำให้ขนมปังเนี่ยมันยังกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้อันนี้ไม่ได้คิดเองนะเชฟที่เขาเป็นแชมป์แบบไต้หวันเลยเนี่ยเขาก็อบแบบนี้ค่ะเจอกันอีกแล้ววันนี้ดูสิคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรเราไม่ได้มาจุด เราไม่ได้มาแจกสูตรฟรีๆเฉยๆนะคะคืออย่างนี้ค่ะมันมีที่ไปที่มาแบบนี้จำดรโคจิได้ไหมดรโคจิที่เขาจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นต่างๆทีนี้เขาก็ไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมเขาก็ดันซื้อเจ้าตัวนี้ค่ะมาฝากเราก็คือมันจะเป็นยีสต์ซากุระนั่นเองเราก็เลยแบบอยากจะลองมากว่าไอ้ยีสต์ซากุระเนี่ยมันดียังไงซึ่งดรโคจิเนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่าไอ้เจ้ายีสต์ตัวนี้มันจะมีกลิ่นที่แบบว่าเฉพาะตัวไม่เหมือนใครจริงๆเท่าที่ดมกลิ่นดูนะคือมันก็แบบว่าไม่ได้มีกลิ่นแรงเท่ากับพวกยีสต์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำด้วยซ้ำนะคะส่วนเมนูที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยนะคะไหนๆเราก็มาทางดอกไม้แล้วนะคะเราก็เลยจะทำขนมปังกุหลาบค่ะก็เลยตั้งชื่อขนมปังอันนี้ว่าซากุระโรสนั่นเองนะคะแล้วขนมปังเราจะเป็นกลิ่นกุหลาบได้ยังไงนี่ค่ะตัวนี้มันจะมีชื่อเรียกเฉพาะของมันว่า Emulco ซึ่งมาจาก Emulsifier บวกกับ Color นั่นเองนะคะให้ทั้งสีให้ทั้งกลิ่นโดยที่อบแล้วก็ยังไม่ละลายหายไปแต่ยังไม่เคยลองนะเรามาลองไปพร้อมๆกันวันนี้นี่แหละค่ะตีไปจนกระทั่งหมดฝุ่นแป้งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสปีดไฮตอนนี้นะคะเราตีโดที่ไฮเดชั่น70%เนี่ยเราก็จะเป็นที่รู้กันเลยว่าถ้าไฮเดชั่น70%เนี่ยมันจะใช้เวลาในการตีนานหน่อยเพราะว่ากว่ามันแป้งมันจะดูดน้ำเข้าไปนะคะแต่ทีนี้พอเราตีได้แบบว่าม้วนขึ้นมาเป็นก้อนโดแบบนี้แล้วเราก็จะต้องใส่เนยตามลงไปค่ะพอใส่เนยลงไปแล้วเนี่ยไอ้ที่มันติดก้นอยู่เนี่ยก็ช่วยแสะด้วยนะคะเสร็จแล้วเราก็ตีไปจนกว่ามันจะขึงวินโดว์เพนได้นะคะพอใส่เนยลงไปเนี่ยให้จากสปีดสโลว์ก่อนนะให้มันเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นฟาสอีกทีนึงเนยที่มันแบบกระเด็นกระดอนอยู่ข้างนอกเราก็กวาดมันด้วยนะคะให้มันเข้ามารวมกันเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นฟาสได้แล้วค่ะเพราะว่าเนยตอนนี้มันเริ่มเข้าไปในเนื้อโดแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็ตีมาจนกระทั่งโดมันแบบว่าเนียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึงวินโดว์เพนกันก่อนจะขึงวินโดว์เพนขอดมกลิ่นก่อนได้ปะเห็นดรโคจิเขาบอกว่ามันมีกลิ่นที่แตกต่างออกไปจากยีสต์ปกตินะคะโดยส่วนตัวนะมันก็ไม่ได้มีกลิ่นแรงอะไรที่แบบว่าแตกต่างจากยีสต์ปกติสักเท่าไหร่นะแต่มันแค่มันมีกลิ่นที่มันเป็นความอะไรบอกไม่ถูกอะเดี๋ยวไม่ใช่กลิ่นซากุระนะมันไม่ใช่กลิ่นซากุระนะแต่มันเป็นกลิ่นหมักที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่ายีสต์ปกติอ่ะนี่ไฮเดชั่น70%เห็นไหมเราก็จะขึงมาได้แบบว่าบางๆอย่างนี้เลยรอยขาดเนี่ยจะต้องเป็นรอยขาดคมนะคะนี่จะต้องไม่มีความรุ่ยเลยแบบนี้นะคะอันนี้ก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปุ๊กจะแบ่งส่วนหนึ่งออกมาโดยที่ยังไม่ใส่กลิ่นโรสเพราะวันนี้ที่เราจะทำกันจุดประสงค์เราอะคือจะทำเป็นขนมปังกุหลาบใช่ไหมเดี๋ยวเราจะใส่กลิ่นโรสลงไปแต่อันเนี้ยปุ๊กอยากจะพิสูจน์ดูว่าไอ้เจ้าแบบยีสต์เปล่าๆเนี่ยเวลาเราอบออกมาเลือดเป็นกลิ่นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแบ่งส่วนหนึ่งออกมานิดนึงนะคะ300 กรัมนี้เดี๋ยวเก็บอากาศแล้วเดี๋ยวเอาไปพักไว้ก่อนนะคะพักไว้แค่ขึ้น2 เท่าอะประมาณสัก30 นาที
นี่แล้วโดส่วนที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่กลิ่นกุหลาบลงไปค่ะพอใส่กลิ่นกุหลาบลงไปแล้วทีเนี้ยเราก็จะต้องไปแบ่งเป็น2สีอีกก็คือครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวนะคะก็คือเป็นสีโดปกติธรรมชาติอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเราจะใส่สีชมพูลงไปแล้วเดี๋ยวเวลาเราม้วนเนี่ยมันจะได้เกิดลวดลายขึ้นมาค่ะกลิ่นนะคะเขาบอกใส่น้อยมากเห็นป่ะมันเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยใส่แค่แบบครึ่งฝาก็พอใช้ฝาตวงเลยเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำมันเลยเขาบอกว่าตัวนี้มันจะไม่ได้ใส่พวกแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบกลิ่นมันไม่ระเหยไปนะคะแล้วก็ตีให้มันรวมเข้ากันนิดนึงนะคะแล้วถึงจะเอาออกไปแบ่งนะคะแบ่งครึ่งนี่แล้วเอาขึ้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปแบ่งครึ่งเป็น2สีกันเวลาดึงโดอย่าดึงฉีกขึ้นมานะคะเพราะว่าแหมเราทำมาดีๆแล้วอย่าให้โดมันฉีกใช้กรรไกรช่วยตัดนะคะส่วนหนึ่งที่แบ่งออกมาแบ่งครึ่งออกมาแล้วค่ะเป็นสีขาวอะค่ะก็มาพักไว้ก่อนพักเก็บอากาศไว้ก่อนนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งนะอีกครึ่งนึงอะค่ะเอาไปใส่สีชมพูนะคะสีนี้ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะชอบเข้มชอบอ่อนนะคะจะใช้สีชมพูก็ได้ค่ะจะใช้สีแดงก็ได้นะคะจริงๆอะเราจะนวดมือก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องเราก็ให้เครื่องช่วยนวดก็ได้ค่ะพอนวดเสร็จก็เอามาเก็บอากาศวางไว้เองค่ะพักประมาณสัก30 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็เอามารีดได้เลยค่ะพอได้แล้วเราก็จะปิดเครื่องนะคะเอาไปเก็บอากาศค่ะแล้วพักไว้บนโต๊ะนี้นะคะที่เห็นมี3อันอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่ามีส่วนหนึ่งที่ปุ๊กแบ่งออกมาจำได้ไหมคะ300 กรัมเพื่อที่ว่าไม่ใส่กลิ่นอะไรเลยเพราะว่าอยากจะรู้กลิ่นของตัวยีสต์ซากุระเนี่ยว่าแบบว่าเวลาทำขนมปังออกมาแล้วมันใช้กลิ่นแบบไหนเนี่ยค่ะนี่คือตัวนี้นะคะไม่เกี่ยวนะคะเวลาที่คุณทำเองอ่ะแล้วคุณทำเป็นแบบขนมปังกุหลาบอ่ะตัวนี้จะไม่เกี่ยวนะคะคุณก็จะแบ่งแบบ2อันเนี้ยเป็นอย่างละครึ่งมานะคะคือเป็นอย่างละครึ่งอันนึงเป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะนี่โด2อันนี้ค่ะเมื่อกี้ที่เราพักไว้อ่ะเห็นไหมคะเราพักไว้จนกระทั่งแบบผ่านไปประมาณสัก30 นาทีแล้วอะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแบ่งเจ้าตัวนี้อีกนะคะโดตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นฝั่งละ4ส่วนนะคะนี่ก็เหมือนกันก็คือชั่งน้ำหนักแล้วหาร4นั่นเองนะคะพักไว้ให้กลูเตนรีแลกซ์ก่อนนะคะถ้าใครจะถามเรื่องเวลาว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบว่ากลูเตนรีแลกซ์แล้วเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วคุณจะต้องค่อยๆแตะโดดูคือถ้าโดมันไม่ฝืนมือคุณเหมือนแตะแล้วมันก็เด้งกลับอย่างเงี้ยแปลว่าอันนั้นนะกลูเตนยังรีแลกซ์ไม่พอเวลารีดแล้วมันจะฝืนเราคือรีดแล้วไม่ได้รูปทรงที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นพอแตะไปแล้วถ้าถือว่ายุบไปตามมือเราอันนั้นแปลว่าใช้ได้แล้วนะคะโดยประมาณนะคะอย่างน้อย15 นาทีนะคะโอเคเดี๋ยวเรามารีดกันเลยค่ะจำไว้เลยเวลารีดเราก็ต้องมีดัชแป้งลงไปก่อนนะคะเวลารีดอย่าลืมนะคะรีดจากตรงกลางลงตรงกลางขึ้นเริ่มจากตรงกลางเสมอนะคะถ้าอยากให้ดูมีอะไรนะคะก็ถักเปียซะหน่อยก็ได้นะเสร็จแล้วไปรอให้ขึ้นเสร็จ2/3ของพิมพ์อันนี้ก็จะอบได้เลยนะคะสำหรับตัวที่แยกออกมานะคะรีดทั้ง2สีเลยนะคะคู่กันนะคะพอรีดเสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะหงายเอาอีกด้านหนึ่งที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้นะคะหงายอย่างนี้จับสีชมพูซ้อนลงไปบนสีขาวแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะทำอย่างนี้ไปจนครบทุกก้อนเลยนะคะเอาติดกันไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยม้วนทีเดียวเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะม้วนก็ได้หรือว่าเราจะถักเป็นเปียแล้วเป็น2 ก้อนก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง2 อย่างเลยนะคะนี่แล้วก็จะแบบม้วนไปเวลาม้วนนะดูนะแบบอย่าให้แบบว่าความกว้างแบบมันเกินตรงนี้มากนักนะคะม้วนไปแล้วจิกมันด้วยนะคะ
ตัวที่เป็นตะเข็บอย่าลืมนะอะไรที่เป็นตะเข็บต้องวางไว้ให้มันติดกับตัวก้นของพิมพ์นะคะเราจะไม่หงายตะเข็บขึ้นนะคะไม่งั้นมันจะฉีกรอให้ขึ้นเสร็จ2/3ของพิมพ์นะถึงจะอบได้นะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการขึ้นรูปนะคะก็คือถักเป็นเปียแล้วขดค่ะเวลาที่อบขนมปังนะคะปุ๊กจะบอกเคล็ดลับเสมอเลยค่ะว่าเราไม่อบสโลว์ไลฟ์แบบ170-180นะเวลาที่เราอบเราอบตั้งแต่200องศาขึ้นไปหรือจะอบขนมปังนุ่มไม่ได้จำกัดอยู่แค่อบแค่200องศานะคุณจะอบ220-230ยังได้เลยทำให้ขนมปังเนี่ยมันยังกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้อันนี้ไม่ได้คิดเองนะเชฟที่เขาเป็นแชมป์แบบไต้หวันเลยเนี่ยเขาก็อบแบบนี้ค่ะสำหรับพิมพ์แบบนี้นะคะถ้าถามว่าพิมพ์แบบนี้อบกี่นาทีก็คือพิมพ์ที่บรรจุได้450 กรัมอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เราจะอบที่20-25 นาทีถึง30 นาทีคืออันนี้มันต้องดูแล้วแต่เตาอบของบ้านคุณด้วยนะคะว่าเตาอบบ้านคุณมันเสถียรหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นแบบเล็กๆอย่างเงี้ย300 กรัมอย่างเงี้ยค่ะประมาณคือปุ๊กอบไฟแรงเนี่ยปุ๊กจะอบประมาณไฟ220 องศาเลยเพราะฉะนั้นไม่เกิน20 นาทีของปุ๊กจะสุกแล้ว18-20 นาทีของปุ๊กคือสุกแล้วค่ะสำหรับ300ขนมปังของเราอบมาสุกแล้วค่ะแต่สุกอย่างเดียวเราจะไม่รู้รสเดี๋ยวเราต้องมาทำการผ่าพิสูจน์ด้วยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพิสูจน์ตัวที่เป็นเพลนก่อนนะคะว่ามันจะแบบเนื้อออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะการที่เราใช้ยีสต์แบบนี้แต่ข้อสังเกตอย่างนึงนะคะไอ้เจ้ายีสต์ซากุระเนี่ยเวลามันขึ้นมันค่อนข้างจะขึ้นช้ามากกว่าตัว instant yeast ที่เป็นยีสต์ปกติที่เราใช้กันในเมืองไทยนะคะมันจะเหมือนแบบว่าค่อยๆขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาฉีกดูด้วยกันแล้วก็กลิ่นของยีสต์คือไม่แรงเลยค่ะแทบจะหายไปเลยนะคะแต่มันก็ยังมีกลิ่นหมักอยู่เดี๋ยวเรามาฉีกดูกันค่ะนุ่มเลยเดี๋ยวมาลองผ่าดูอันนี้กันบ้างนะคะตัวนี้ขออนุญาตเป็นผ่าแล้วกันนะคะอันนี้คือผ่าตอนร้อนๆเลยแต่จริงๆแล้วถ้าเวลาเราทำขนมปังเองให้มันเซ็ตตัวให้มันหายร้อนก่อนนะคะแล้วถึงค่อยผ่าแต่อันนี้ก็คือแบบว่าอยากดูตอนร้อนๆนะเรื่องของเรื่องอยากกินขนมปังต้องออกจากเตาอบใหม่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยว่าไอ้เจ้ากลิ่นโรสมันจะยังอยู่ไหมนะคะเอามาเป็นขนมปังสีหวานๆแบบนี้นะคะอ๋อกลิ่นโรสอยู่ด้วยค่ะกลิ่นตัวนี้คือใช้ได้เลยนะคะจำไว้นะคะกลิ่นที่จะมาใช้ในพวกขนมปังอะไรอย่างนี้หรือสิ่งที่ต้องอบผ่านความร้อนนะคะใช้ตัวที่ชื่อว่า Emulco นะคะหรือมันก็คือคำว่า Emulsifier บวกกับคำว่า Color นั่นเองกลิ่นโรสยังอยู่เลิศอร่อยขนมปังที่แบบนุ่มแล้วก็อร่อยมากเลยครับแบบเอาไปกินกับพวกแยมสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ก็อร่อยนะคะก็สรุปว่าวันนี้นะคะไม่ว่าเราจะใช้ยีสต์อะไรที่เป็นยีสต์อินสแตนต์ในโลกนี้แค่เราแม่นเวลาที่เราพรูฟหรือแม่นในเวลาที่เราตีโดเนี่ยขนมปังก็ออกมาอร่อยทุกอันเลยค่ะ